มีชายคนหนึ่งลอยคออยู่กลางทะเลเพราะว่าเรืออับปางคืนแล้วคืนเล่าก็ได้ร้องขอต่อพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าให้มาช่วยชีวิตเขาให้รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้และแล้วในวันรุ่งขึ้นก็มีเรือประมงลำหนึ่งแล่นผ่านมาและชาวประมงก็ได้เรียกให้ชายคนนั้นขึ้นเรือแต่ชายคนนั้นกลับปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพระเจ้าก็จะมาช่วยเขาวันที่สองมีเรือประมงเล่นผ่านมาอีกครั้งหนึ่งชายคนนั้นก็ปฏิเสธต่อคนขับเรือไปอีกเช่นกันว่าไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าก็จะมาช่วยเขาสุดท้ายแล้วชายประมงคนนี้ก็ได้จมลงลึกไปสู่ท้องทะเลอันหนาวเหน็บแล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดณที่แห่งหนึ่งเขาได้พบกับพระเจ้าทันทีที่ได้พบกับพระเจ้าเขาได้เดินเข้าไปต่อว่าพระเจ้าต่างๆนานาแล้วบอกว่าทำไมท่านถึงไม่ยอมรับไม่ตอบคำอธิษฐานของเขาทำไมท่านถึงไม่ช่วยเขาล่ะพระเจ้าก็บอกว่าเจ้าโง่เอ้ยไอเรือสองลำที่ข้าส่งไปนั่นแหละข้าน่ะจะช่วยเจ้าขอบคุณเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของอาจารย์ของผมท่านหนึ่งทำให้ผมได้ฉุกคิดว่าหลายๆครั้งในอดีตเนี่ยผมได้สูญเสียโอกาสดีๆหลายๆครั้งที่ผ่าน